รีแคปงานข่าวแดงครั้งที่ 75 งานนี้เรียกว่าเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์นะครับหลังจากที่มีการประกาศรายชื่องานข่าวแดงครั้งที่ 75 ออกมาในรอบแรกในตอนนั้นเห็นมีหลายคนเบะปากรอไว้ก่อนเลยนะครับว่ารายชื่อไม่เห็นจะน่าสนใจเลยไม่มีศิลปินแม่เหล็กเลยบางก็ว่ามันคงจะขาลงแล้วแต่ว่าข่าวแดงในปีนี้ก็ยังค่อนข้างพิเศษนะเพราะว่ามีการประกาศรายชื่อแบบเซอร์ไพรส์ออกมาหลายคนก่อนงานเริ่มแถมในงานข่าวแดงปีนี้ก็เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อีกหลายรอบนะครับเป็นปีที่โชว์อาจจะไม่ได้อลังการระเบิดภูเขาเผากระท่อมมากเหมือนปีที่ผ่านมาแต่ว่าพลังของศิลปินในปีนี้ครับก็ทำให้งานข่าวแดงนั้นเป็นงานข่าวแดงที่สนุกอีก1ปีเลยซึ่งเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับกับงานข่าวแดงครั้งที่ 75 ประจำปี 2024 ว่าแต่คลิปนี้เราจะไม่ปลิวอีกใช่ไหมนะสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นธรรมเนียมของช่องเราทุกปีนะครับกับการรีแคปเมาส์มอยงานเขาแดงซึ่งแม้ปัจจุบันจะมีรายการเพลงมากมายนะแต่ว่าในแง่ของความยิ่งใหญ่ความมีศักดิ์ศรีหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังไงงานขาวแดงก็ยังคงเป็นรายการที่ได้รับการยอมรับและหลายคนก็ยังรอดูอยู่ดีนะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 75 เข้าไปแล้วเนาะอายุเนี่ยเรียกว่าเยอะกว่ายายของใครหลายคนอีกนะครับซึ่งธีมของงานในปีนี้ก็คืออนาตาเอโนอุตะหรือว่า Song for You ครับเพลงเพื่อคุณชื่อคอนเซปต์อาจจะดูเฉยๆหน่อยแต่ว่าก็เข้ากับบรรยากาศงานปีนี้ดีนะครับปีนี้เป็นอีก1ปีที่ไม่มีชื่อศิลปินจากค่าย Starto Smile Up หรือว่าถ้าจะให้เข้าใจตรงกันก็คืออดีตค่ายจอนนี่นั่นแหละนะครับซึ่งปีแล้วพอไม่มีอดีตค่ายจอนนี่นี้ก็ปรากฏว่าทีมขาวหรือว่าทีมชายนั้นแพ้แบบยับเลยครับ3-0นะครับทำให้ปีนี้ทีมขาวก็ดูจะจัดเต็มกว่าทุกปีนะเพื่อทดแทนการหายไปของค่ายนี้ด้วยนะครับกรรมการในปีนี้ก็เน้นไปที่นักกีฬาเยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีคนอื่นอย่างนักเขียนบทนักเขียนการ์ตูนอะไรต่างๆโดยมีดาราสุดหล่ออย่างโยโกฮาม่าริวเซนะครับกับคุณคาวาอิยูมินะครับนักแสดงสาวสวยมานั่งอยู่ด้วยและที่หลายๆคนนั้นจับตามองเป็นพิเศษก็คือคุณโกโชอาโอยาม่าครับอาจารย์โกโชผู้เขียนเรื่องโคนันนั่นเองแอบจะลุ้นว่ามีใครตายในงานไหมแต่ว่าไม่มีนะครับในปีนี้เราก็ได้เห็นโคนันบนจอหลายรอบมากเลยนะครับรวมถึงอีกหนึ่งกรรมการตัวตึงครับที่มาขโมยบทบาทพิธีกรไปหลายรอบครับก็คืออุจจังครับเทรุโยชิอุจิมุระนะครับซึ่งเคยเป็นพิธีกรงานขาวแดงมาก่อนด้วยส่วนพิธีกรปีนี้ขอไม่นับผู้ประกาศข่าวต่างๆนะก็จะมีตัวหลักก็คือฮิโรกิอาริโยชินะครับกับคันนะฮาชิโมโตะก็ไม่มีมินามิฮามาเบะนะครับแต่ว่าก็มีไซริอิโตะนะครับซึ่งก็เป็นนางเอกละครเช้าของช่องนี้มาแทนโดยส่วนตัวผมว่าพิธีกรปีนี้ก็ยังดูค่อนข้างมือใหม่กันทั้งกลุ่มนะครับยังมีช่วงช็อตไมค์เดดแอร์อยู่บ้างตัวหลักอย่างคุณอาริโยชิซึ่งเป็นพิธีกรที่เก่งนะรายการอื่นแต่ว่าสำหรับรายการนี้เขาก็ยังดูเหมือนประมาหรือว่ากลัวอะไรก็ไม่รู้ครับผมว่าในช่วงที่อุจจังลุกขึ้นมาจากที่นั่งกรรมการนะขึ้นมาเป็นพิธีกรด้วยแป๊บนึงยังดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ลื่นไหลมากกว่าด้วยซ้ำซึ่งแม้แต่คันนาที่เคยเป็นตัวแบกมาตลอดครับปีนี้ก็ดูอื่นๆแปลกๆนะมีช็อตไมค์ไปบ้างแต่ว่าชุดที่ใส่ก็ยังคงเป็นประเด็นเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะใส่กี่ชุดเปลี่ยนมากี่ชุดคนก็สนใจมาดูรายการปีนี้กันเลยนะครับอาจจะพูดข้ามๆไปบ้างใครสนใจตรงไหนรักใครชอบใครก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับรายการปีนี้เปิดตัวมาด้วยเพลงรวมครับซึ่งผมพยายามส่องมากว่าน้องซึกิมาไหมนะครับแม้จะรู้ดีว่าคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือนิชิโนะคานะครับมายืนรวมอยู่ด้วยตั้งแต่แรกเลยนะครับเธอดูผอมลงไปเยอะเหมือนกันการเลี้ยงลูกเนี่ยน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก่อนที่จะเปิดเวทีอย่างเป็นทางการด้วยวงมิไอครับวงมิไอเนี่ยแนวเพลงอาจจะดูเป็นเหมือนเคป๊อปเล็กๆเนาะแต่ว่าวงนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับเมมเบอร์ของวงนั้นเป็นญี่ปุ่นล้วนๆนะครับแล้วก็มาจากรายการเรียลลิตี้โชว์แบบค้นฟ้าคว้าดาวอะไรประมาณนี้แหละเพลงคลิกครับก็น่ารักติดหูดีที่สำคัญก็คือเห็นนักร้องรุ่นใหญ่นั้นเต้นไปด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักมากนะครับแต่ถ้าความเห็นของผมนะถ้าเทียบกับเพลงเปิดของปีที่แล้วอย่างเพลงของอัตาราชิกับโคโนลีดเดอร์เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าปีที่แล้วมันสร้าง Impact มากกว่านะครับแต่ว่าที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือการต่อเพลงครับจากเพลงแรกเข้าสู่เพลงที่2ซึ่งเป็นเพลงแนวเอ็นกะครับจาก J-POP K-POP เนี่ยมาเป็นเอ็นกะเลยครับของคุณโยชิมิเทนโดก็คือมีการขึ้นแท่นลอยครับแล้วก็มีสาวๆมีไอเนี่ยคอยพรีเซนต์ให้อยู่ข้างล่างก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงเพลงที่ดีนะก่อนที่จะมาถึง1เพลงเด่นของปีนี้ที่จะขาดไม่ได้เลยครับเพลงกิริแดนซ์ไม่ใช่เขาชื่อว่าเพลงให้โยโรคนเดะนะครับของหนุ่มทรงอบอุ่นครับโคจิโนะเคนโตะผู้นี้แหละครับน้องชายของสุดามาสกินะครับนักแสดงชื่อดังแต่เขาบอกเลยว่าปีนี้เคนโตะนั้นดังกว่าสุดาซะอีกนะครับเพราะว่าเพลงนี้ของเขานั้นมันดังมากครับไวรัลติดชาร์ตสุดๆแล้วท่าเต้นก็คือน่ารักน่าจดจำเรียกว่าเป็นหนึ่งในเพลงแห่งปีก็คงจะว่าได้นะครับแล้วก็ต่อกันที่โอโมนิโนะทาเกะนะครับซึ่งมากับเพลงอิคุโอะคุโกะเนนนะครับซึ่งเป็นเพลงประกอบเรื่อง I Love You นั่นเอง
ซึ่งก็เหมือนเดจาวูครับเราเพิ่งดูเพลงนี้กับการแสดงแบบนี้ไปในรายการ Music Station Super Live เมื่อวันก่อนเนาะท่าเดิมเลยไอดีดคีย์บอร์ดตั้งตัวตรงได้จนต้องจ้องว่าพี่แกเล่นจริงๆหรือว่าแกล้งเล่นนะครับก่อนที่จะมาต่อกันด้วยเพลง I Wonder ของ Dice นะครับซึ่งเอาจริงผมอาจจะไม่ได้เป็นแฟนของวง Dice มากแต่ว่าวงเนี้ยเป็นวงที่เสียงดีเลยนะการร้องเพลงเนี่ยเรียกว่าเพราะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชอบการแสดงในครั้งนี้ของพวกเขามากพอสมควรหลังจากนั้นก็จะมีวงชื่อว่าiLit นะครับน่าจะอ่านชื่อถูกมั้งนะเป็นวงน้องใหม่จากเกาหลีนะครับสังคมเขียวเหลืองเรียวคุชากะซึ่งนึกว่าจะมาแนวพ่นไฟอีกปีนะครับแต่เปล่าเลยครับปีนี้มาแนวเรียบร้อยหน่อยนะครับร้องเพลงกับนักเรียนชมรมประสานเสียงไม่มีมาตีลังกาโชว์แล้วนะเพลงก็เพราะแต่ว่าก็แอบรู้สึกว่ามันเนิบๆไปนิดนะครับเพราะว่าเพลงช้าเนี่ยเริ่มมาติดๆกันหลายเพลงหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงสเปเชียลเมดเล่ครับเพลงเด็กนะครับโดยก็มีหลายวงเข้ามาร่วมจอยกันทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับและแน่นอนว่ามีพิธีกรมาร่วมรายการด้วยนะครับจะเป็นพิธีกรรายการนี้ได้ก็เรียกว่าต้องร้องเป็นเต้นเป็นแหละนะซึ่งไฮไลท์ก็คือเพลงสุดท้ายอย่างเพลงที่ดังเมื่อหลายปีก่อนครับเพลงปาปูริก้านั่นเองซึ่งผมเคยทำคลิปถึงไปละว่าแม้มันจะดูเป็นเพลงเด็กใสๆแต่จริงๆแล้วมันใส่ความหมายแฝงไว้อย่างลึกซึ้งเป็นอีกหนึ่งเพลงที่โชว์ให้เห็นถึงความเทพของคนแต่งอย่างเคนชิโยเนสึนะครับซึ่งปีนี้เคนชิมีชื่ออยู่ในไลน์อัพงานขาวแดงด้วยก็เลยแอบหวังเล็กๆว่าเพลงตัวเองแท้ๆออกมาแง่เลยแต่ไม่มีครับผิดหวังไปแล้วหนึ่งเพลงพี่เองแท้ๆยังไม่มาเลยนะครับแต่ก็เข้าใจได้แหละว่าเขาคงไม่ได้มาที่รายการวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพลงที่เขามาแสดงในไลน์อัพวันนี้ก็เป็นการบันทึกเทปเอาไว้ล่วงหน้านั่นเองแต่ถ้าว่าเคนชิก็น่าจะดูงานขาวแดงนี้อยู่ที่บ้านนะเพราะว่ายังมาโพสต์ขอบคุณฮิราโนะโชแห่งวงนัมบาไอนะครับที่เรียกว่าจ้างร้อยเต้นล้านครับเต้นจนเด็กงงว่าพี่ไปโดนตัวไหนมานะครับโอเคขอข้ามมานิดนึงครับมีวงไอดอลกรุ๊ปทั้งชายและหญิงขึ้นนะครับอย่าง Sakura Saga 46 หรือว่า JO1 นะครับซึ่งหลายๆคนก็คาดการณ์กันว่าJO1 นั้นจะมาทดแทนการหายไปของอดีตค่ายจอนนี่ได้ไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าเท่าที่ดูแล้วก็คนละแนวนะคือดีทั้งคู่ในแบบของเขาอ่ะก็ไม่สามารถมาทดแทนกันได้หรอกแต่ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจนะครับถัดมาครับวง HY วงมากประสบการณ์จากโอกินาวาครับมากับเพลงฮิตอย่าง366 วันนั่นเองเพลงนี้ผมว่าคุณอิซุมิเขาร้องแกว่งนิดนึงนะเพราะว่าเพลงมันใช้พลังเสียงมากก็ถือว่าอาจจะมีบาดแผลในการร้องสดนิดหน่อยแต่ว่าก็ได้อารมณ์เพลงอยู่นะครับต่อมาที่ตระกูล46อีกวงหนึ่งอย่างโนกิซากะ46นะครับก็แน่นอนว่ามีแต่46นะ48นั้นเราไม่เห็น48กรุ๊ปในงานขาวแดงมานานแล้วนะครับช่วงต่อมามีเซอร์ไพรส์นิดนึงครับด้วยการนำวงจุนเดสึนะครับแอบไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ของแฟนคลับซึ่งเป็นแฟนของวงนี้อะไรเงี้ยไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้านก็ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์จริงไหมนะเพราะว่านั่งกันไว้แบบเว้นที่ไว้ให้ทีมงานพร้อมจะบุกเข้ามาแถมมีอุปกรณ์เชียร์กันครบมือมากแต่ว่าไม่เปิดทีวีอยู่มันก็ดูแม่งๆนิดนึงแต่ว่าโอเคดูแล้วก็อบอุ่นเพลินๆไปได้ต่อมาครับวงเลเซราฟิมวงนี้สำหรับผมรู้สึกว่าเป็นวงเกาหลีที่เจอหน้าค่อนข้างบ่อยมากๆจนรู้สึกว่าพวกเธอเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ J-POP ไปแล้วนะครับซึ่งต่อจากเลเซราฟิมครับก็จะนำมาสู่อีกหนึ่งไฮไลท์ในใจผมครับการปรากฏตัวครั้งแรกในงานขาวแดงของน้องซุกิครับซึ่งหลายคนก็ฝันเฟื่องกันว่าน้องจะมาโชว์หน้าในรายการแบบเต็มแต่แน่นอนแหละก็ไม่นะครับมาแบบเงาม่านบังกับเห็นด้านหลังนะครับซึ่งแม้จะเห็นด้านหลังเห็นทรงผมอะไรเงี้ยออร่าความน่ารักเนี่ยกระจายสุดๆนะครับแน่นอนว่าน้องก็มากับเพลงฮิตที่ได้ไอเดียมาจากคุณพ่อครับอย่างเพลงบันซังกะนั่นเองแล้วก็มีแถมสัมภาษณ์นิดนึงด้วยนะครับโดยส่วนตัวรู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้ปิดตัวตนแบบ 100% เหมือนอย่างอาโดะอะไรอย่างนี้นะก็คิดว่าน่าจะมีลุ้นว่าในอนาคตน้องอาจจะเปิดหน้าได้เหมือนแบบอุรุหรือว่าบาวดี้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเมื่อไหร่ถัดไปเป็นการประชันไม่สิเรียกว่าเป็นการโชว์เดี่ยวแล้วก็โชว์ร่วมกันนะครับของวงญี่ปุ่นกับเกาหลีวงญี่ปุ่นครับก็คือ Be First นั่นเองส่วนวงเกาหลีก็คือ T by T หรือว่า Tomorrow by Together นะครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้เป็นแฟนของทั้งคู่เท่าไหร่ตอนเพลงเดี่ยวออกมาก็อาจจะนั่งฟังเพลินๆแต่ว่าตอนโชว์ร่วมกันเนี่ยผมว่าสนุกนะมีท่อนที่เชื่อมกันดีแล้วก็ส่งต่อให้กับอีกหนึ่งวงอย่างเนียนๆนะครับหลังจากหนุ่มๆทั้ง2วงเล่นเสร็จก็มาต่อกับกิจกรรมที่ทำไปทำไมวะอันที่1นะครับก็คือการร้องเพลงไปล้มโดมิโนไปนั่นสิทำไปทำไมวะนะครับของคุณคาโอริมิซุโมรินะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยแอบโดนวิจารณ์ว่าเพลงกับการล้มโดมิโนมันไม่ได้สัมพันธ์อะไรกันเลยนะครับซึ่งปีนี้เธอก็ประกาศที่จะแก้ตัวใหม่โดยมาพร้อมกับเพลงทะเลทรายทบทริครับ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันอยู่ดีแหละแต่ว่าแน่นอนว่าอาจารย์โกโชที่นั่งอยู่เป็นกรรมการก็เป็นคนทศทุรินะครับแล้วก็โคนันเจ้าเด็กตัวซวยเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเอกของจังหวัดนี้ก็ว่าได้ทำให้ในโชว์ก็มีโคนันโผล่ออกมาหลายรอบนะครับแถมยังมีโคนันคอนเน็กชันครับส่งต่อมาในเพลงโซชิโซไอนะครับเพลงประกอบโคนันเดอะมูฟวี่ประจำปีที่ทำยอดขายอย่างถล่มทลายมากๆเรียกว่าเป็นคอมโบโคนันนะครับเพลงนี้ร้องโดยไอโกะสาวที่ไม่แก่ลงเลยครับเจอกี่ปีก็หน้าเหมือนเดิมมากๆเห็นกล้องจับอาจารย์โกโชก็นั่งยิ้มโบกแท่งไฟเป็นโอตะหน้าบานอยู่นะครับคุณโกฮิโรมิครับผู้มารายการนี้37ครั้งเรียกว่าเป็นหนึ่งในมาสคอตของรายการไปแล้วนะครับมารายการนี้เท่าอายุผมเลยนะก็เรียกว่าทำโชว์ได้น่าสนใจทุกๆปีนะครับปีนี้คือเขาไปโผล่ตามช่วงเวลาต่างๆในประวัติศาสตร์ได้อย่างแนบเนียนครับอาจจะเห็นว่าเขาเต้นน้อยลงกว่าปีที่แล้วที่ตีลังกาโชว์นะแต่ก็ตามวัยครับปีนี้ก็อายุจะ70แล้วแต่ว่ายังดูไม่แก่เลยก็อยากให้เขาอยู่คู่กับรายการนี้ไปนานๆนะครับหลังพักโฆษณาครับก็กลับมาต่อกับอีกหนึ่งวงแห่งปีอย่างคริปปินัทครับกับเพลงที่ทุกคนรู้ว่าเพลงอะไรครับบิงบังบังบงนั่นเองซึ่งเพลงนี้หลายๆคนอาจจะก้าวข้ามเพลงนี้ไปหาเพลงโอโตโนเกะเพลงจากดันไปแล้วนะแต่ว่าบิงบังบังบงก็ยังคงเป็นเพลงที่ต้องฟังในรายการนี้จริงๆครับซึ่งแม้จะฟังไปกี่รอบแล้วก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมแม้จะไม่เคยร้องตามได้ทันเลยยกเว้นท่อนฮุกนะครับเอาจริงคริปปินัทเนี่ยอยู่ด้วยกันตั้งแต่โชว์แรกจนถึงโชว์สุดท้ายนะแต่ว่าไม่ได้ถือไมค์ครับยืนโยกโบกแท่งไฟอย่างเดียวก็แอบอยากฟังเขาร้องเพลงแนวอื่นดูอยากฟังเขาร้องเพลงสามัคคีชุมนุมว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็คือโดนยึดไมค์ครับไม่ให้ร้องถัดมาเป็นโชว์ดิสนีย์นะครับอันนี้ก็มีทุกปีแต่ว่ากลายเป็นว่าคนดูนั้นจ้องจะดูฮาชิโมโตะคันนะเต้นนะครับก็น่ารักดีซึ่งปีนี้ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นโชว์ดิสนีย์ที่ถ้าคนชอบดิสนีย์ก็คงจะชอบนั่นแหละถัดมาจากโชว์ดิสนีย์ก็น่ารักมุงมิงไม่แพ้กันครับวงในตำนานวงเกรนั่นเองซึ่งเกรนั้นก็มางานขาวแดงเป็นครั้งที่4นะครับมาพร้อมกับเมดเล่เพลงฮิตแต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าวงนี้นานแล้วดูพวกพี่ๆก็แก่กันไปตามวัยนะครับต่อมาครับเป็นบาวดี้ซึ่งเราเพิ่งดูโชว์เต็มของเขาไปในงาน Music Station Super Live เช่นกันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เดจาวูเล็กๆนะครับแต่แอบรู้สึกว่าหลังจากเขาเปิดหน้าชัดๆแล้วการงานหน้าที่การงานพุ่งเลยนะเขาเป็นคนที่หน้าตาน่ารักนะฮะตาแบ๊วมากเลยนะครับส่วนเพลงนี้คือเรียกว่าสุดอยู่แล้วคราวนี้ก็มากับเพลงโอโดริโกะนะครับซึ่งกลับมาดังอีกครั้งก่อนหน้านี้ถัดมาครับเป็นโชว์ของสองสาวที่หลายๆคนงงครับว่าเป็นใครตั้งแต่โชว์แรกละชุดแดงเนี่ยโดดเด่นมากแล้วก็ทรงผมเนี่ยหลายๆคนนึกว่าแฮร์รี่ไพวันมารายการหรือเปล่านะครับไม่ใช่ครับก็เธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับชิอินะริงโกะเจ้าแม่เพลงอีกคนหนึ่งครับซึ่งคราวนี้มากับอีกหนึ่งสาวที่ดูเหมือนฝาแฝดกันมากๆเพราะว่าแต่งตัวอะไรลุคเหมือนกันเลยครับแถมยังทำผมทรงเดียวกันอีกแทบแยกไม่ออกครับแม้ความจริงทั้งคู่นั้นจะอายุต่างกันถึง15 ปีก็ตามนะครับอีกคนก็คือสาวโมโมะจากวงพี่น้องครับชารันโปะรันตันนั่นเองครับซึ่งเธอนั้นมาออกรายการนี้เป็นครั้งแรกเกนโฮชิโนะครับคราวนี้มาพร้อมกับดราม่ามากมายครับเขาถูกเปลี่ยนเพลงก่อนที่จะขึ้นงานนี้เพราะว่าผู้กำกับของหนังเรื่องที่มีเพลงนี้ประกอบเนี่ยถูกจับข้อหาล่วงละเมิดทางเพศนะก็เลยต้องมีการเปลี่ยนเพลงกระทันหันครับเขามาพร้อมกับเพลงช้าครับนั่งดีดกีตาร์ตัวเดียวก็คือเพลงบาระบาระนั่นเองไม่ได้เห็นเขาในลุคนี้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเรื่องน่าสนใจนิดนึงคือเพลงนี้มีการเปลี่ยนเนื้อร้องด้วย1ท่อนนะครับในท่อนที่ปกติร้องว่าเธอเป็นของจริงส่วนฉันเป็นของปลอมเปลี่ยนเนื้อกลายเป็นเธอเป็นของจริงฉันนั้นก็เป็นของจริงเช่นกันอันนี้ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนเนื้อทำไมแต่ว่าในซับไตเติลของรายการก็มีการเปลี่ยนเป็นเนื้อใหม่เช่นกันก็คงมีการพูดคุยกันก่อนเข้ารายการแล้วนะครับนอกจากนั้นก็จะมีช่วงเวลา15 วิครับที่เขานั่งเงียบก่อนจะเริ่มเพลงครับเรียกว่านั่งอยู่ในความเงียบเลยเป็นประเด็นในญี่ปุ่นพอสมควรนะว่าเขาดูเครียดดูกดดันแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแถมพอจบเพลงก็ไม่ได้ตอบโต้กับพิธีกรหรือว่าคนดูเลยแม้จะอยู่ร่วมรายการตั้งแต่แรกก็ตามนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดก็แล้วกันติดภาพลักษณ์ของเขาที่มันดูสนุกสนานมากกว่านี้นะครับซึ่งก็มาติดกับศิลปินที่ผมชอบอีกคนหนึ่งอย่างซูเปอร์ฟลายนะครับซึ่งแอบแปลกใจอยู่นิดนึงเพราะว่าปี 2024 นั้นเธอไม่ได้มีผลงานใหม่ๆอะไรออกมาเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมากับเพลงฮิตอย่าง Beautiful นะครับซึ่งฟังกี่ครั้งก็เจ๋งทุกรอบนะครับวง TWICE ครับไอดอลเกาหลีขวัญใจชาวญี่ปุ่นที่มารายการนี้เป็นครั้งที่5แล้วนะครับมาร่วมงานในคราวนี้เช่นกัน
ไอดอลเกาหลีที่มาในรายการนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับเขาจะใส่โบดำไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เจจูแอร์ที่ตกนะครับทำให้ในเกาหลีก็คืองดงานรื่นเริงเนาะแต่ว่าศิลปินที่มาต่างประเทศก็จะมีการไว้อะไรด้วยการใส่โบแบบนี้นะครับหลังจากทวายส์ครับวงนัมบาไอนั่นเองซึ่งมีสมาชิกเป็นอดีตวงคิงปินแต่ว่าตอนนี้มาอยู่กับค่ายใหม่ของทักกี้แล้วก็เลยมาเป็นตัวแบกเวทีของงานในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับนัมบาไอนั้นออกมาหลายรอบมากตอนเต้นโชว์รวมอะไรแบบนี้ก็ออกมาตลอดนะครับโดยเฉพาะคนที่ผมกล่าวไปช่วงต้นคลิปครับฮิราโนะโชโอ้โหเต้นจนแฟนๆบอกว่าที่ไปโดนอะไรมานะครับดีที่สุดใน3โลกกระโดดจนเด็กงงนะครับตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆนะดูเป็นคนที่ energy ล้นมากนะครับถ้ามีการแจกรางวัล MVP ส่วนตัวเนี่ยก็น่าจะมอบให้เขาทรงอย่างแบดแต่ตัวจริงอย่างบ้านะครับแล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับผมยกให้เป็นโชว์ที่เด็ดที่สุดในคราวนี้เลยครับราชาครับราชามางานนี้แล้วBeast นะครับวงที่หลายๆคนนั้นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาไม่เคยมางานขาวแดงมาก่อนเลยอาจจะด้วยเหตุผลอะไรต่างๆครับนี่เป็นครั้งแรกแต่ว่ามาก็จัดเต็มมากครับเพราะตอนแรกครับมีคนแอบสบประมาทไว้ว่าก็แค่มาโปรโมทเพลงละครตอนเช้าของช่องที่คันนะเล่นนะโอมุสุบินะมาแค่นั้นแหละไม่แปลกใจหรอกที่จะได้มานะครับซึ่งเพลงประกอบเรื่องโอมุสุบิอย่าง Illumination ครับเป็นการอัดเทปไว้นะโดยมีเพียงดารานำจากเรื่องที่มาร่วมรายการแบบสดๆเซอร์ไพรส์คันนะครับก็ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์จริงไหมแต่ว่าหน้าตาคันนะเนี่ยคือเซอร์ไพรส์จนเป็นมีมนะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือหลังจากเพลงนี้จบครับทั้งคู่เดินเข้ามาหากล้องแล้วก็ทะลุโผล่เข้ามาในห้องส่งจริงๆนะครับพร้อมกับเล่น2สุดยอดเพลงฮิตอย่าง Love Phantom กับ Ultra Soul นะครับในตอนแรกมันเกิดปัญหาไมค์ช็อตครับเสียงไม่ออกนิดนึงแต่คุณอินาบะเขาบอกว่าใช้พลัง8หลอดของเขาตะเบงเข้าไปจนไมค์มันยอมแพ้ครับกลับมาสู้เฉยเลยนะครับและตอนสุดท้ายครับทุกคนได้เฮพร้อมกัน3ครั้งซ้อนในเพลง Ultra Soul นั้นผมว่ามันคือโมเมนต์ที่ดีที่สุดในงานขาวแดงปีนี้เลยเขาบอกกันว่าปกติแล้วงานขาวแดงเขาจะมีการบรีฟคนดูก่อนว่าเพลงไหนต้องเชียร์อะไรยังไงบ้างแต่ว่าสำหรับ Beast คือเซอร์ไพรส์จริงๆครับไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่ได้บรีฟหรือว่าเตรียมอะไรกันนะครับดังนั้นการเฮ่3ครั้งของเพลง Ultra Soul เนี่ยมันคือการรีแอคสดๆจริงๆของรายการนี้เราก็จะเห็นว่ามีอยู่1คนที่รีแอคไม่ทันเฮ่ไม่ทันก็คือหนุ่มหล่อคนนี้แหละครับก็เรียกว่าสมกับเป็นครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ของวง Beast จริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามโชว์ของ Beast เนี่ยจะไม่นับรวมกับทีมสีขาวนะเขาถือว่าเป็นโชว์พิเศษของงานนะครับแต่ผมว่าหลายๆคนก็ลืมแหละเขาให้โหวตสีขาวก็นับรวมผู้ชายทั้งหมดอะไรแบบนี้นะครับหลังจาก Beast ครับมีสมาชิกสีขาวอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้มาโผล่ในงานนี้แต่ว่าส่งวิดีโอสุดเจ๋งมานะครับซึ่งหลายๆคนยังคงถกเถียงกันอยู่ว่ามันสดจริงๆหรือมันเป็นแค่เทปที่อัดไว้แล้วมาทำเป็นเนียนสัมภาษณ์นะครับฟูจิอิคาเซะนั่นเองครับกับ Live in New York ของเขาซึ่งเป็นโชว์ที่ผมชอบมากๆเลยแต่ว่าก็แอบคิดว่าเขาน่าจะถ่ายเตรียมไว้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าสดเลยเนี่ยมันน่าจะเทพเกินไปนะครับจังหวะอะไรมันจะเป๊ะเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ตอนสุดท้ายที่สัมภาษณ์หลังจากที่เขานอนตุยไปแล้วนะครับจังหวะการตอบกับคำถามมันดูไม่ค่อยตรงกันซึ่งถ้าจะแถเนี่ยอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นสัญญาณดีเลย์หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะแค่ซ้อมกันไว้แต่มันไม่ตรงคิวอะไรอย่างงี้ก็ตัดสินกันเองนะครับสีแดงหลุดซึ่งมันเป็นการถ่ายทำแบบลองเทคด้วยเนาะแต่ไม่ว่าอย่างไรครับมันเป็นโชว์ที่ดีมากแล้วก็เข้ากับเพลงดังของเขาที่เรียกน้ำตาจากคนไทยจากคอนเสิร์ตทั้ง2รอบที่ไทยครับมิจิเตยุคุนั่นเองซึ่งหลังจากอารมณ์กำลังพีคจากโชว์ของ Beast แล้วมาต่อที่ฟูจิคาเซะครับก็โดนเบรกอารมณ์ไปนิดนึงสำหรับช่วงทำไปเพื่อภาค2นะครับเล่นเคนดามะครับซึ่งถ้ายังจำได้การเล่นเคนดามะเนี่ยเป็นดราม่าในปีที่แล้วนะครับที่เล่นไม่สำเร็จแต่ว่าเนียนทำไปจนสำเร็จนะจนสุดท้ายก็ต้องมาประกาศยกเลิกสถิติอะไรต่างๆนะครับเอาจริงก็นึกว่าเขาจะยกเลิกการเล่นไปแล้วเพราะว่าหลายคนก็วิจารณ์ว่ามันกดดันเกินไปไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่ต้องมาเล่นในรายการนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังมีอยู่นะปีนี้ก็เล่นได้สำเร็จไม่มีปัญหาอะไรหลังจากโดนเบรกอารมณ์ไปนิดนึงกับเคนดามะทำเพื่อนะครับก็มาถึงสาวไอมยอนครับซึ่งเพิ่งโพสต์รูปถ่ายในเมืองไทยแสดงความคิดถึงเมืองไทยไปยกนะถ้าคิดถึงกันขนาดนี้ก็มาสิครับรออะไรอยู่จริงไหมถัดจากไอมยอนครับเป็นคุณลุงคุณป้าที่ตอนแรกผมไม่รู้จักเขาว่าเป็นใครนะครับนึกว่าจะมาร้องเอ็นกะด้วยซ้ำแต่พอร้องเพลงขึ้นมาก็อ๋อเลยนะครับคุณโคเซตสึมินามินะครับจากวงคังุยะฮิเมะนะครับวงดนตรีโฟล์คซองชื่อดังในยุค 70 ซึ่งมากับเพลงคันดากาวะนะครับกับคุณอิรุกะซึ่งมากับเพลงคลาสสิกของญี่ปุ่นอย่างนากุริยุกินะครับซึ่งได้ยินมอร์นิ่งมุซุเมะร้องเพลงนี้บ่อยมากจริงแล้วเพลงนากุริยุกิเนี่ยเป็นเพลงของวงคากุยะฮิเมะแหละแต่ว่าคุณอิรุกะนั้นเธอนำมาคัฟเวอร์ใหม่จนดังนะครับวันนี้ก็เลยเอามาเล่นด้วยกันซะเลยถัดมาครับเป็นเพลงพิเศษครับ
โมชิโมะเปียโนกะฮิเคตะนาระนะครับもしもピアノが弾けたซึ่งเป็นเพลงที่ไว้อะไรให้กับคุณนิชิดะโทชิยุกินะครับซึ่งเขาเพิ่งเสียชีวิตไปเนาะโดยเพื่อนๆของเขาก็มาร่วมร้องเพลงนี้ไว้อะไรให้ซึ่งมีคนที่เราน่าจะคุ้นเคยหน้ากันดีครับอย่างคุณเทสึยะทาเคดะครับพระเอกเรื่องตื้อรักในกระจกผมจะไม่ตายคนนั้นแหละนะครับกับคุณลุงชิเกรุมัตสึซากินะครับคิมิกะอิเลบะโซเลเดอิคุณลุงกูริโกะนั่นเองครับซึ่งโชว์เนี้ยซึ้งมากครับขนาดอุจจังที่นั่งอยู่เป็นกรรมการนะยังกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเลยนะครับหลังจากโชว์สุดซึ้งนี้ครับแม่มาครับนิชิโนะคานะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ครับหลังจากที่เธอพักงานไปยาวก็กลับมาอีกครั้งครับเอาจริงคือเธออยู่ด้วยตั้งแต่ต้นจนจบรายการเลยนะครับมาพร้อมกับเพลงใหม่อย่าง Eye on You แล้วก็เมดเล่เพลงเก่านะครับแปลกๆนิดนึงในชุดที่เธอใส่ในการแสดงนะผมว่าช่วงขาด้านหน้ามันรู้สึกแปลกไปหน่อยยิ่งพอยืนกลางขาแล้วมันดูแบบมันดูไม่เข้ามันดูไม่ลงตัวยังไงแปลกๆนะครับแต่ว่าโชว์ของเธอก็ยังคงสนุกสนานเหมือนเดิมเรียกว่าทำให้หายคิดถึงไปได้เยอะมากนะครับถัดจากคานะครับเป็นโชว์ที่ผมว่าเห็นหน้ากันจนเบื่อที่สุดในปี 2024 นี้นะครับลูกรักของทุกรายการครับอย่างคุณนายแอปเปิลเขียวครับมิสซิสกรีนแอปเปิลที่ปี 2024 นั้นถือว่าเป็นยุคทองของพวกเขาจริงๆนะมาทุกรายการและงานขาวแดงก็เรียกว่ามาหลายช่วงมากช่วงไหนมีเพลงรวมออกมาตลอดนะครับเรียกว่าเห็นหน้ากันจนเบื่อเลยส่วนเพลงไลแลกเนี่ยมันเพิ่งเป็นประเด็นครับว่าโมโตกิร้องเพลงผิดนะครับร้องเนื้อผิดกลายเป็นคำว่ากระจูออกมาในรายการสดนะครับและทางวงก็คือขำกลิ้งแบบไม่เก็บอาการหลังจากนั้นผมก็ไม่สามารถลืมเพลงนี้กับคำว่ากระจูไม่สามารถจดจำเพลงนี้ในเวอร์ชันเดิมได้อีกแล้วร้องทีไรก็จะกลั้นขำตลอดนะครับโค้งสุดท้ายแล้วที่น่าสนใจก็มีวงอัลฟรีครับวงในตำนานซึ่งเพิ่งครบรอบ50 ปีไปครับการเดบิวต์ของวงนี้แก่กว่าพ่อของใครหลายๆคนอีกนะครับวงนี้ชาวเน็ตเขาแซวกันครับว่าลูกๆที่เกิดในยุคเรวะนั้นนั่งดูอยู่แล้วก็คิดว่าเป็นวงของคุณลุงคุณป้า2ผัวเมียกับลุงอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าวงนี้ก็คือวงร็อกระดับตำนานที่ยังมีลมหายใจและมีกีตาร์ที่เวอร์วังที่สุดใน3โลกนะครับถัดมาคุณมาริโกะทาคาชิกับเพลง For You ครับตอนแรกผมจำเพลงนี้ไม่ได้นะแต่พอร้องท่อนฮุกขึ้นมาอานาตากาโฮชิอ๋อนึกออกเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะมากๆเช่นเดียวกับขาประจำครับคุณซายุริอิชิคาวะซึ่งมารายการนี้น่าจะมากกว่าใครเลยหรือเปล่าครับ47 ครั้งแล้วครับก็มาในช่วงโค้งสุดท้ายเช่นกันนะครับแต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนรอดูเคนชิโยเนสึครับซึ่งแม้จะไม่ได้มาปรากฏตัวแบบตัวเป็นๆแต่ว่าโชว์ก็ทำได้ดีมากนะครับไม่แพ้ของฟูจิคาเซเลยมีละครสั้นจากละครเช้าซึ่งตอนแรกนั่งดูแล้วก็งงว่าแกจะฉายให้ดูทำไมนานจังฟะแต่สุดท้ายครับคือเคนชิมาแฝงตัวอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเป็นการเปิดตัวที่กรี๊ดมากนะครับปิดท้ายกับ3โชว์นะครับโชว์อันนี้เป็นหนึ่งในโชว์ที่ผมชอบมากก็คือโชว์ของคุณโคจิทามาคิครับผมเคยพูดถึงเขาไปแล้วในคลิปแยกนะครับว่าเขาคือชายที่ในวงการญี่ปุ่นนั้นยกให้เป็นชายผู้เสียงดีที่สุดมาพร้อมกับเพลงคานาชิมินิซาโยนาระไม่สามารถออกเสียงโดยไม่ใส่ทำนองได้นะครับในเวอร์ชันจริงมันอาจจะเป็นเพลงบัลลาดที่ไม่ได้เศร้ามากแต่ว่าวันนี้คือมาในรูปแบบของบัลลาดเศร้าขยี้หัวใจแบบบทขยี้เลยครับถ้าดูการร้องของเขาแล้วผมรู้สึกเหมือนเรากำลังนั่งดูปรมาจารย์แห่งการร้องเพลงสักคนหนึ่งที่การร้องเพลงมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาอะอยากจะดีไซน์การร้องใหม่แบบไหนออกมาอยากจะแบบดึงนิดนึงอยากจะขยี้ตรงนี้อะไรเงี้ยก็ทำได้ง่ายๆเลยมันรู้สึกเป็นบุญหูมากนะครับในเพลงนี้ก่อนจะมาถึง2ศิลปินปิดท้ายที่ไม่รู้จะพูดถึงอะไรมากแล้วนะเพราะว่ามากันทุกปีนะครับคุณฟุคุยาม่ามาซาฮารุกับมิชาฟุคุยาม่าเนี่ยคือมาเพื่อเพลงนี้นะครับตอนแรกเราไม่เห็นเขานะเขามาพร้อมเพลงนี้แล้วก็อยู่จนจบเหมือนทุกปีแหละแต่มิชานี่คือมาตั้งแต่แรกเลยครับจนปิดฟินาเล่เลยครับเป็นลูกรักของรายการทั้ง2คนนะแต่ว่าโชว์อาจจะไม่ได้แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนปีที่แล้วนะครับออกจะเน้นแบบเรียบๆนะครับซึ่งผลสรุปในปีนี้ก็คือทีมขาวชนะไปแบบขาดลอยเลยนะครับเป็นการกลับมาชนะอีกครั้งแม้จะไม่มีอดีตค่ายจอนนี่นั่นเองซึ่งเรื่องผลแพ้ชนะเนี่ยเอาจริงไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกแต่ว่ามันก็เหมือนกับการที่รายการเขาอยากจะแสดงให้ดูแหละว่าแม้รายการนี้จะไม่มีหนุ่มๆจากค่ายนั้นมาสร้างสีสันเป็นกำลังที่แข็งแกร่งของทีมขาวแล้วแต่ก็ยังชนะได้นะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับแต่สรุปแล้วขาวแดงปีนี้ก็เป็นขาวแดงที่สนุกกว่าที่คิดนะ
ถ้าเทียบกับไลน์อัพแรกที่หลายๆคนนั้นอาจจะยี้แต่ว่าบทสรุปออกมาผมว่ามันก็ดีมากๆนะครับเวทีขาวแดงก็ยังคงเป็นเวทีสำคัญที่ถูกพูดถึงมากอยู่เหมือนเดิมแม้จะหาดูยากนะครับแม้จะขี้หวงอัพคลิปขึ้นเองก็ลบเองอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตามตำนานก็คือตำนานแหละครับสำหรับผมการได้เห็นศิลปินระดับตำนานหลายๆคนมายืนร้องเพลงกับศิลปินเด็กๆหรือว่ามาเป็นส่วนเล็กๆในเพลงรวมทั้งเขาและเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้ถือไมค์ด้วยซ้ำอ่ะอย่างอันเนี้ยซูเปอร์ฟลายนะครับเธอไม่มีไมค์แต่ก็มายืนยิ้มมีส่วนร่วมคือนึกภาพออกไหมว่าศิลปินทุกคนในงานนี้คือมีคอนเสิร์ตเดียวของตัวเองแทบทั้งหมดอ่ะคือเขาเป็นหนึ่งในเวทีของตัวเองอ่ะแต่พอมารายการนี้ก็ต้องมายอมเป็นส่วนประกอบให้คนอื่นนะครับเหมือนกับทีมอเวนเจอร์ที่มีหนังของตัวเองแต่พอมารวมทีมเป็นอเวนเจอร์ทุกคนก็ต้องยอมเป็นตัวประกอบของกันและกันมันเป็นภาพที่ยืนยันได้เห็นว่าเวทีนี้นั้นศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับวันนี้คลิปก็น่าจะยาวมากแหละจบกันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพาไปไหนอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆกดสมัครกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับโอเคโอเมฝากเนื้อฝากตัวสำหรับปีหน้าด้วยนะครับชีวิตของเราพอใจแล้ว